สาวๆหลายคนที่ชอบทำเล็บเจลทำประจำแต่ไม่มีเวลาไปทำที่ร้านนะสิกลัวว่าสีทำจะลอกหรือว่ากลัวว่าสีตกสีไม่ทนทานแล้วแก้ปัญหายังไงแล้วถ้าเรามาเริ่มทำที่บ้านเจนิสจะแนะนำตัว Super Filer Personal Nail File Jumbo Size จะเป็นตะไบที่สามารถใช้ได้ทุกคนทั้งร้านสปาและที่บ้านเลยเพื่อดูแลสุขภาพของเล็บเราจะ made from keratin layer แล้วตัว Crystal File ตัวนี้จะดูแลอ่อนโยนและไม่ทำให้แตกปลายดูมีมิติ shape สามารถ shape ตามที่ต้องการได้ไวมากๆเลยไม่ลอกสามารถ shape ได้ไวมากๆเลย